โหอิทธิพลของพายุเลยนะจะมีตอนนี้ที่กำลังถล่มญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่โอกินาวาภาพนี้เป็นภาพจากสำนักข่าว NHK นะครับที่ทำให้เห็นกระแสน้ำแล้วก็ลมคือมันเป็นพายุที่รุนแรงมากจริงๆอันนี้ที่ลานจอดรถนะเป็นคลิปวิดีโอที่ทำให้เห็นความรุนแรงอย่างชัดเจนนะครับว่าลมเนี่ยมันพัดแรงขนาดไหนหอบเอาพายุฝนแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยทำให้เกิดปัญหาในหลายพื้นที่ด้วยกันรวมถึงน้ำที่ท่วมเป็นวงกว้างในหลายพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ความรุนแรงของพายุครั้งนี้นอกเหนือจากทำให้ทะเลปั่นป่วนแล้วก็มีปัญหาเรื่องของต้นไม้ที่หักลงมาแล้วก็คลื่นลมในทะเลก็ยังคงอันตรายอยู่นะครับขณะที่อีกภาพเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่น้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนครับแล้วก็ลมกระโชกแรงตลอดเวลาคาดว่าน่าจะเป็นคลิปที่ถูกถ่ายเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าเป็นวันที่ไต้ฝุ่นจามีเนี่ยพัดอย่างรุนแรงที่สุดไปดูที่กรุงโตเกียวกันบ้างครับตอนนี้โตเกียวก็หนักไม่แพ้กันมีผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอทำให้เห็นนาทีที่พายุไต้ฝุ่นพัดเข้ามานะครับมีรายงานว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่แล้วก็ลมค่อนข้างแรงก่อนหน้านี้ก็มีการประกาศหยุดเดินรถไฟไปหลายสายนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอหนึ่งที่พยายามถ่ายทอดให้เห็นว่ามีตึกที่อยู่ในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเนี่ยสั่นไหวจากอิทธิพลของลมพายุในครั้งนี้ครับ